ได้พอดำแล้วก็สิหายดีแถวบ้านนี้เขากำลังสิ่งลิสสั่นก็ยังเข้ามาเอาอีกใจก็ลอยกลับมาแล้วเด้อจ้าปวดน้ำกับปวดมันเอาเด้อจ้าสิ่งที่เราเดินหลังเอายาวไปได้ยินเสียงของเจ็บกันทึบน้อใจจะเป็นจังไงว่าเข้าใจเจ้าของคือกันเสียงเป็นแทนขึ้นมาโอ้
การชมครับ